ค่ะเราเริ่มปฏิบัติการ 21 กรกฎาคม ปี 58 นะคะทีมข่าวน้องคณะบดีประสิทธิ์ค่ะนัดพบคุณปาเล็กสำเร็จเป็นครั้งแรกแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เขายอมให้สัมภาษณ์กับสื่อตอนนั้นน้องมาใน6 เดือนคุณกอร่อนก็ระมัดระวังตัวไม่ทีมข่าวของเราเองและเราตอนนั้นที่ไปสัมภาษณ์ก็ไม่รู้ว่าคนนี้เขาทำอย่างไร What do you want? What do you want? What do you want? Why are you whining? Why are you whining?